มาอีกจานนึงจากที่พี่กินอาหารของ2 จังหวัดเนี้ยค่ะพี่รู้สึกว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับมันจะมีอยู่2รสชาติเนี่ยที่เด่นๆมันหวานแล้วตามด้วยเค็มน้ำปลาไม่เค็มค่ะน้ำเกลือแต่มันหอมนะพี่ก็เค็มตามด้วยหวานแล้วก็ตามด้วยหวานแล้วมันจะเป็นหวานที่แบบนวลนะครับรสชาติมันจะนวลๆรสชาติมันจะไม่พุ่งนะครับไม่ใช่หวานแหลมปี๊ดนะครับก็เลยสงสัยมันตามแถวนี้มันต้องเด็ดแน่นอนสวีทแอนด์ซอลสวีทแอนด์ซอลEP นี้จะเป็นน้ำตาลและเกลือไม่ใช่เกลืออย่างเดียวเขาก็พูดกันว่าน้ำตาลปลอมเยอะแล้วอันนี้ของจริงป่ะจริง100%ทำเมื่อไหร่เนี่ยเที่ยวเมื่อวานนี้แปลว่าอะไรน้ำตาลปลอมคือเหมือนกับว่ากำลังทำน้ำตาลจากมะพร้าวน้ำมะพร้าวอยู่เนี่ยมะพร้าวสดอะแต่ว่าบังเอิญคนหัวใสก็เอาน้ำตาลทรายอะมาละลายน้ำร้อนเลยเอามาต้มเลยแล้วก็ผสมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปแต่สังเกตไหมเราไปหลายที่แล้วเราก็ลองชิมน้ำตาลหลายอันเราก็รู้สึกเลยนะว่ามันมีกรรมวิธีที่ทำให้เกิดความหอมที่ต่างกันจริงๆมันเป็นว่าแบบใครสนใจเรื่องไหนมากกว่ากันเนาะอุตสาหกรรมเขาอาจจะเรื่องทำแบบนั้นแต่พอคนท้องถิ่นที่อยากรักษาไว้เนี่ยความที่แบบถ้าเป็นมาจากยอดมะพร้าวเงี้ยเขาก็อยากทำเพียวมากกว่าเพราะฉะนั้นกลิ่นและรสชาติก็แตกต่างกันเราจะไปปีนต้นมะพร้าวครับเพื่อที่จะทำอะไรนะพี่แอมเก็บน้ำหวานจากเกสรน้ำหวานจากเกสรดอกมะพร้าวน้ำหวานนี่เดี๋ยวไปทำน้ำตาล ทำได้ทั้งน้ำตาลสดกินน้ำตาลสดที่เรากินกันปกติทำซีรัปพี่ปูโอ้ยน้องพึ่งเต็มเลยเนี่ยเหมือนอันนั้นอ่ะที่เขามัดเอาขวดมัดไว้ชิมเลยบนนี้หรือจะลงไปชิมข้างล่างชิมบนนั้นแหละค่ะโอ้มันหวานหอมสดนี่ไงไม่มีฝาดครับอันนี้อันนี้คือน้ำตาลสดป่ะใช่นี่100%ไงเอาอะไรมาไม่สดไม่ใส่พยองไงคือมัน100%ไม่เข้าใจคำว่าไม่แต่ที่เราขายน้ำตาลสดคือผสมเหรอมันต้องมีพยองไม่งั้นมันจะบูดกว่าเราจะเก็บออกไปเพราะว่าเรารอเป็นวันเราไม่ต้องกลัวบูดเราจะกินเดี๋ยวนี้มันก็ได้แค่นี้ค่ะมันจะได้ทีละหยดเหรอแล้วที่เขาขายเป็นลังเลยมันก็คือยาวนานมากแต่รู้สึกเลยว่าโอ้โหกว่าจะได้กินน้ำตาลสดแก้วนึงเนี่ยต้องรอนานกี่ประมาณ8 โมงถึงบ่าย 3จะได้ประมาณ1 กิโล8 โมงถึงบ่าย 3กว่าเราจะได้ลิตรนึงพี่1 กิโลขึ้น1 ลิตรกว่าจะได้มันกว่าจะหยดนะพี่น้ำตาลมันไม่แพงนะกว่าจะได้หยดเอาเยอะๆนี่น้ำตาลเยอะแล้วนะอันนี้ไม่มีหมดเขาใช้ตัวช่อดอกเอาน้ำตาลดอกเนี้ยจริงๆมันจะพัฒนาไปเป็นลูกมะพร้าวดังนั้นต้นไหนช่อดอกน้ำตาลเนี่ยก็จะไม่มีลูกจะไม่มีลูกที่เราเห็นแต่มันเครียดอ่ะมันอะไรจะต้องขนาดนั้นมันแบบหยดทีละหยดอ่ะแต่ว่าทั้งช่อนะเราก็ตัดทีละ2 พินแล้วก็ให้น้ำหวานเนี่ยได้เช้าบ่ายวันหนึ่ง2 เวลาเขาปาดงวงใช่ไหมแล้วก็มีกระบอกที่เก็บน้ำตาลแล้วเขาใส่อะไรไว้นะไม้พยอมครับเพื่อจะกันมันเสียช่วยไม่ให้มันเสียเนื่องจากเดี๋ยวนี้เขาจะปล่อยทิ้งไว้เกือบจะทั้งวันประหยัดเวลาในการเก็บใช่มันก็จะมีน้อยนะเขาไม่ได้ใส่เยอะ
แต่ว่าเวลาไปต้มแล้วมันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอเขาเก็บทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็ไปกรองก่อนแล้วก็ไปลงกระทะ และหลังจากนั้นก็คือต้มเตาต้มเขาอ่ะมันจะมี3หลุม เตาดูขลังนะ เตายาวๆปืนที่เขาใช้อ่ะเขาใช้ พร้าว ทาง นี่ มะพร้าว ที่เราเห็นนะครับ อันที่เราไป ก็คือของที่หล่นมาแล้วไม่ใช้เนี่ยเก็บมาใช้ได้หมดเลยมะพร้าวอันนี้เป็น ใช้ได้ทั้งต้นนะครับ ใช้ได้ทุก ใช้ได้ทุ อก ย่าง ส่วนจริง ๆ นะครับ เขาบอกเป็น กะลา พืช มะ หัศจรรย์ พร้าวกาบมะพร้าว ไอตอนที่ต้มอยู่ที่เตานะ มันจะมี3กระทะ เคยต้มแกงหรือต้มมาม่าอะไรมาถ้ามันฟู่ออกมาล้นอ่ะเขาก็เลยต้องเอาไอ้ครอบไผ่อะมาวาง ซึ่งมีทั้ง2แบบเนาะอันดั้งเดิมเนี่ยคือเป็นไผ่ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นสแตนเลสแล้ว แอมต้องทำให้ได้นะ ต้องเอาครอบไผ่อะไปให้คนที่มหาสารคามสารมาให้แกให้ได้ ต้องเกิดการ cross DNA ให้ได้เป็นโปรเจกต์ เรื่องใหญ่ ข้ามชาติ ครอบเนี่ยเขาบอกว่าความร้อนมันขึ้น ถ้าไม่เอาครอบไว้เนี่ยมันจะล้นออกจากกระทะ ก็เลยต้องให้มันพุ่งขึ้นในไอ้ตัวครอบเนี่ยแหละ แล้วก็มีรูเล็กๆระบาย อันเนี้ยมันงวดแล้ว แล้วมันใช้ได้ยัง ยังต้องเคี่ยวอีก อีกกี่นาที แป๊บง 10ประมาณ10 นา โอเค ที แล้วมันก็จะกลายเป็นแข็งๆแล้วใช่ไหม เขาต้องมาข้างล่าง เมื่อไหร่ที่มันนิ่งแล้วมันไม่ล้นฟู่แล้วเขาก็จะเอาไอ้ที่ครอบนี้ออก แล้วก็ไปอีก20 นาที ที่จะทำให้มันเริ่มงวด อันนี้คือได้แล้วเพราะเป็นวงโดนัทแล้วโอเค แต่เขาต้องยกออกจากเตาก่อนนะ เพื่อให้มันเย็น แล้วก็เคยเห็นเขาเอายางรถยนต์ ใช่ ร้อน ว่า ความร้อน ใช่ คือจะได้ไม่กระดุกกระดิก คือเขาไปเอาไม้อะไรอ่ะ ไม้ที่คล้ายๆกับไอ้ตัว ตีไข่ ตีไข่อะแต่ใหญ่มากอ่ะ ใช่ ต้องการช็อตนี้แล้วแหละ ใส่เป็นคนชอบกินน้ำตาลอร่อยจังเลยอ่ะ น้ำตาลที่นี่สังเกตว่ามันจะมีความเค็มนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ผสมตาลทรายมันก็จะเป็นเหมือน แต่สีเข้มกว่าคนอื่นนะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เค็มมันจะไม่เก่งไม่แกร่งไม่แก่งน้ำตาลทรายมันจะช่วยพยุงให้มันแข็งไม่แข็งให้มันจับตัวกัน ยังได้อีกช้อนนึง มันมีแบบความหอมลึกๆเนาะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เอาคนแบ่งกับพี่ไก่เนี่ย แบ่งเหรอต้องกินทั้งหมดทั้งก้อนเลยจึงจะอร่อย เตาไทยเดิมจะห จะ วา บราน วน์จะคล้ายๆบราวน์ จะบราวน์จะสีเข้มกว่า แล้วก็รสชาติจะไปทางหวาน ไป นะครับ ทางคาราเมลมากกว่า คาราเมลนะครับเหมาะกับกาแฟ เราไปเตา เตาโบราณ แล้วก็เตาบ้านป้าเล็กเนาะ after taste after taste มีรสเค็มนิดนึงนะครับ แต่หอมอ่ะเอางี้เป็นกลิ่นเหมือนกับมีความหอมเฉพาะตัว นะฮะ ซึ่ง ตนนี้ หอมเนี้ยเป็นหอมที่จำได้นะ อร่อยจริงๆ ว่า ดูดิฮะ ตอนเด็ก ไป ๆ เคยกินกลิ่น ครึ่งกล่องแล้วมั้ง แต่ละตัวนะคะ กรรมวิธีจะไม่เหมือนกัน อย่างคาโตนาแท้อะเราจะเคี่ยวใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ อย่างถ้าตัวนี้ไซรัปจะเคี่ยวประมาณ2ชั่วโมง เราจะมีทำการวัดบิกความหวานจะอยู่ที่ประมาณ80 คนเป็นเบาหวานทานได้นะคะ นิยมไปชงกาแฟทาแคคเกอร์ขนมปังดีท็อกซ์แล้วก็ อร่อย ตัวน้ำตาล อุ๊ ผ ยอัน ง นี้อร่อย นะคะน้ำตาลผงกับน้ำตาลเกล็ดอ่ะจะเคี่ยวประมาณ1.5 ชั่วโมง แล้วก็มาทำการตีผง
ถ้าแดดไม่มีอ่ะก็จะทำไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันจะเกิดความชื้น อร่อยมากอันนี้ เนื้อแท้ ไม่แล้วอันนี้ที่ไปใส่ลาเต้อันนี้ the best อั อั น น นี้ นี้ไปโรยพวกท็อปปิ้งกาแฟ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ น้ำผลไม้ น้ำตาลทรายแดงมันจะไม่มีสีที่เราชอบแล้วเนี่ยอันนี้ใกล้เคียง เอาตามที่เห็นเนี้ยการใช้ฟืนคนละแบบ ก็ให้รสชาติไม่เหมือนกัน ระยะเวลาก็ให้กลิ่นที่แตกต่างกันใช่ ตัวมะพร้าวของอันนี้มันแบบมันอยู่คนละพื้นที่กัน เกี่ยวนะ เป็นไปได้เพราะว่าอันนี้ส่วนเขาเอง เคยกินน้ำตาลสดปะเราก็จะเคยรู้สึกว่าน้ำตาลสดเจ้านี้อร่อยกับเจ้านี้ไม่อร่อยอ่ะน้ำตาลสดที่จ๋าชอบอ่ะมันจะมีกลิ่นแบบเนี้ย after taste มันจะหอมเกี่ยวไหมว่าคุณป้าเอ๋ยอ่ะที่ทำขนมอ่ะ เขาใช้น้ำตาล ชีต้องใช้น้ำตาลอย่างนี้ อืม ใช่ชีบอก ก็ต้องใช้อยู่แล้ว ชีบอก ขนมต้มใช่ไหมครับ ใช่ ใช่ครับ โอ้ขนมต้มเขาอร่อยมาก มะพร้าวเป็นไงคะ อันนี้ขอชื่อเต็มๆของขนมเลยค่ะ อันนี้เรียกขนมต้ม แม่เอ๋ยขนมต้มแม่กองเจ้าเก่า แม่เอ๋ย ค่ะ ขนมต้ม แม่กลองเจ้าเก่า 20 กว่าปีแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนใช้ขนมต้มแม่กองแล้วคนใช้กันเยอะ ลูกค้าจำไม่ได้ค่ะ ก็เลยใช้แม่เอ๋ย แล้วแม่เอ๋ยเป็นชื่อของใครคะ ชื่อของป้า ดีงามตรงที่ทำไมถึงยอมขูดมะพร้าวอ่อนให้เหนื่อยขนาดนี้ มะพร้าวของเราดีกว่าของคนอื่นยังไงคะ คือสั่งให้มันแบบมะพร้าวมันอ่อน มะพร้าวอ่อน แต่ว่าไม่ถึงกับอ่อนมากแบบพอดีอะถ้าอ่อนมากแล้วมันจะแฉะ วันหนึ่งเนี่ยต้องขูดประมาณกี่ลูกคะ รวมกันทุกคน 400ได้ไหม 400 ลูก 400 ลูก 400 ลูกนี่ท เนี่ยเป็นรัวๆเลยประมาณ ำอ๋อได้ 400 ลูกเลย โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องมีมือสลับสิเนี่ยไม่งั้นมือหักแน่เลยใช่ไหมช่วยกันขูด 400 ลูก วันละ 400 แล้ว ลูก แล้วใบผลดักของเขาก็คือน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว เอามาใส่ขวด เป็นคืนกำไรให้กับลูกค้า แต่ขนมต้มเขาดีมากเลยอะนุ่ม แต่พี่ว่าดีนะสำหรับตอนที่กำลังน้ำตาลตก เพราะมันชุดปึ้ง เราไปจากน้ำตาลเราไปเกลือได้ยัง เกลือนี่ตอนไปสเกาต์เราก็เอาอีกแล้วไม่รู้เรื่องอีกนะ ไปหยิบเกลือที่พื้นกินเลยอ่ะทำไมอร่อยอย่างเงี้ย ธรรมชาติ อร่อยเหมือน ไม่มีสาร เหมือนมันฝรั่งเลย หวานนะ หวาน หวานมาก เกลือดอกเกลือ ดอกเกลือพอดีวันนั้นเขาเก็บดอกเกลือไอ้เกลือจริง ๆ ยังไม่แห้ง สู้เมืองนอก ยั แน่ ไม่ต เลยอ่ะ การจะได้เกลือล็อตแรกเนี่ยคือดอกเกลือ มันจะขึ้นมาตรงผิวหน้าก่อนนะครับ แล้วเขาต้องไปช้อนนะครับ แล้วก็เอามาตากแห้ง ก็คือมันเหมือนมีระยะที่ต้องได้ดอกเกลือก่อน ใช่ ใช่ เมื่อความเข้มข้น ทุกครั้ง มันถึง ถึง ถึงการที่จะเก็บเป็นเกลือได้เนี่ย มันจะมาเป็นดอกเกลือก่อน ซึ่งดอกเกลือนี่สะอาดมาก เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่พื้นนะครับ มันลอยอยู่ข้างบนไอ้เรื่องดินเรื่องอะไรมันจะไม่มีนั้นดอกเกลือมันจะ ด ขา อ ว กดอกเกลือเขาเก็บ2 เวลา สอง เนาะ เวลา มีเก็บตอนแดดจัดตอนบ่าย กับอีกอันหนึ่งที่มันเป็น ตอน แบ เช้า บ มืด ซิกเรตเนาะ Secret ตอนเช้ามืด ตอนเช้ามืด ซึ่งอันเนี้ยมันจะปลิวเป็นแบบละออง ซึ่งเขาบอกผลึกมันจะเหมือนสโนว์เลยครับ ถ้าเกิดเก็บตอนบ่ายมันจะเป็นผ ผลึ ลึ ก กเป็นชั้นๆ เป็นผลึก เป็นชั้นๆ เหมือนที่พี่แจะทานนะครับ ไอ้ใจก็ ใช่ คือได้เกลือมาทั้งมือเนี่ยกินไปเรื่อยๆเลยอร่อย มันเค็ม แต่มันไม่ แค่ ได้ นี้ เค็มแหลมมันเค็มแค่นี้เราหยุด มันไม่เค็มแหลม แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นหวาน เหมือนเรากินเป็นของเล่นได้อะ มันไม่ใช่เค็มแบบที่เรากินเกลือปกติ ถ้าไปทำขนมปังสักอันหนึ่งอะแล้วเอาอันเนี้ยวางข้างบนน่าจะเข้ากัน ที่ทั้งหมดที่ป้าเช่าเนี่ย 100 กว่าไร่ 100 กว่าไร่เนี่ยเหรอที่เห็นเนี่ยเหรอ ไว้สุดนู่น
แล้วปีหนึ่งจะต้องทำอย่างเงี้ยกี่รอบคะกี่เดือน 3 เดือน 3 เดือนเนี่ยต้องเก็บเกลือกี่รอบ ก็ประมาณ 3-4 รอบ 3-4 รอบอืม ตอนแรกเราคิดว่า เอ้ย เอาน้ำปล่อยเข้ามาตากแดดแล้วเดี๋ยวมันแห้งก็ได้เกลือตกลง อัน ไม่ นี้ ใช่ คิดแบบตรงไปตรงมามาก อยากไป ว่า สัมภาษณ์ เฮ้ย มา เขาทำแบบนี้ ถึงเวลาเขาเล่า เดี๋ยวก่อนนะช่วยมาฟังหน่อยสิ ฟังแล้วไม่เข้าใจ นี่น้ำนี่ประมาณ 25-26 ดีกรี เอาจริงๆเอาจริงๆป้าพูดอะไรเนี่ยยังไม่เข้าใจเลย แต่ว่าแสดงว่าน้ำเกลือที่ใส่แต่ละอันเนี่ยหมุนเวียนอยู่ใช่ไหมคะ มันจะมีบาง อัน บ่อ อ่อนน้ำอ่อนอัน อ๋อ 5 อัน 3 อัน 4 นี่จะเป็นอันเชื้อคือว่า เค็ม น้ำเกลือจะเริ่มเค็ม ใช่ จะเริ่มเค็มป ค่ะ ระมาณ10 ดีกรี อืม ใช่ป่ะอัน 5เนี่ยประมาณ3 ดีกรี2 ดีกรี อืม เอาเข้ามาล้างอันนี้ เราเข้าประหลอดวัดเหรอป้าดูแบบว่าวิทยาศาสตร์มากสำหรับเรา มีอินเด็กซ์ ป้า 23 เลย บอกอะไรนะ บ่อนั้นเนี่ยต้อง2 ดีกรีมาก่อนใช่ไหม ดีกรีใช่ แล้วไล่ 2 ดีกรี มาแล้วก็สูบไปอีกบ่อหนึ่งแล้วค่อยๆเพิ่มดีกรีเข้ามา ย้ายไปย้ายมา นั่นก็คือหมายความว่าเพิ่มความเข้มข้นของน้ำเกลือที่เขาปั๊มเข้ามาในนา จนมัน จน ได้เป็นเกล็ด น่าจะประมาณสัก10 วันมั้งจากที่เรามารอบแรกเนาะยังเห็นเป็นน้ำอยู่เลยแล้วได้แค่ดอกเกลือ เป็นน้ำเฉยๆแล้วพอมากลับมาถึง เฮ้ย เป็นภูเขาเก ขา ลือ ว แล้ว หมดแล้ว นะครับ อะตอนแรกที่มันเป็นสีขาวขึ้นเฉยๆเนี่ยเกลือมันจะเป็นเพลทนะมันไม่ใช่มาเป็นเกล็ด แล้วเขาอะจะต้องไปซอย ซอยก่อน ซอยก่อน ให้มัแต ก็คือซอยเป็นสี่เหลี่ยม ซอยเป็นตา ล็อก เป็น ๆ ตาราง เล็กๆ ต่อมาก็จะเลือกลื้อ หรือซึ่งหรือเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นปลายไม้เสร็จแล้วมันเหมือนตะปูอ่ะที่เขาใช้ดันให้เก็บมันแตกมาเริ่มแบบแบ่งเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตีเป็นจั่วอย่างเงี้ยเป็นแบบ ก้อน ก้อน ขึ้น ๆ มา เขาเรียกอะไรนะ ซุ่ม ซุ่ม ไม่ใช่ ซุ่ม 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 ใช่เหรอ ใช่ ซุ่ม หลังจากนั้นก็จะต้อง จัดแถว จัดแถว เขาเรียกอะไร ชักแถว ชั ชั ก ก แถ แถ ว ว อันนี้แถวนี้ไม่ค่อยตรง เดี๋ยวเขาก็ทำให้ตรง ตรงไหม ไม่ตรง เพราะว่า กำลังทำให้ นี่ไงเห็นป่ะมันก็เบี้ยวอย่างเงี้ยแหละเอาภาพรวม ต้องตากแดดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงเวลาหาบ หาบด้วยอะไรนะบุ้งกี่อ่ะ ใช่ แล้วเขาก็แบกเข้าไปเก็บ คราวนี้เนี่ยราคาดอกเกลือกับราคาเกลือปกติเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมคะ ดอกนี้ดอกเกลือราคาดี แต่ที่นี่ขายเป็นกระสอบเล็กๆ30 โล 30 โลกระสอบละ 30 โลเท่าไหร่อะคะ กระสอบนึงก็130 บาท แล้วถ้าเป็นเกลือธรรมดาล่ะ เกลือธรรมดาขายอยู่80 บาท แต่เขาบอกว่ามันถ้ามันไม่ถึง 25 ไร่เนี่ยไม่คุ้มทำ เพราะจริงๆอ่ะไล่หลังๆเขาไม่ได้ผลผลิตนะครับ มันแค่เป็นที่ ทาง พัก ผ่าน ที่พักใช่ เป็นที่พัก ที่พัก น้ำเฉยๆ ที่พักน้ สองจังหวัดเนี้ยความเป็นแม่น้ำต่อด้วยทะเลเนี่ยมันมีน้ำกร่อย มะพร้าวทำไมมันหวานนะครับ น้ำมะพร้าวทำไมมันหวาน เราเห็นอีกหลายแบบเลยนะ ก็พราะความป็ ในแง่ของมุมมองที่เราสนใจเรื่องรสชาติเนี่ยนะ อร่อย5 บาทเหรอเอาเปล่าช่วยกัน เป็นไงแม่ไม่ได้ มันเปรี้ยวหรือมันฝาดหรือมันต้า อย่างที่บอกว่ารสชาติมันออกมาเป็นเค็มตามด้วยหวานหรือหวานตามด้วยเค็มนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าน้ำตาลหรือว่าแม้กระทั่งน้ำปลาที่เขาใช้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นแถวๆนี้ทั้งนั้นเลย เนื้อแท้คืออะไร เนื้อแท้คือ100%ไม่ หนูไม่บูลลี่
ก็คือแต่ ไม่แต่ถ้าคนเราจะเอาไปทำกับข้าวต้องใช้เนื้อแท้หรือเนื้อเทียม แล้วแต่ชอบ แท้สิพี่ แล้วแต่ชอบ อันนี้มันนุ่ม ถ้าผ เนาะ สมอะถ้าผสม ไหนอ่ะ เนี่ย ขอลองนิดนึง กินมันจะหวานแบบ มันจะแบบหวานหวานหนึบหวานหนึบ เติมน้ำตาลนิดนึงเพื่อสุขภาพ แต่คิดว่าการที่เขาตั้งใจทำอย่างเงี้ยมันก็ดีนะสำหรับสมมุติว่าเราคิดว่าเราเป็นคนทำขนมอะคือเราต้องการน้ำตาลที่แตกต่างกัน เพื่อทำให้ขนมเนี้ยมีรส รส ชาติ ชาติ ที่แต ไม่ ก เหมือ ต่าน ง กัน คือหนึ่งในน้ำตาลนี้ควรจะถนอมไว้ แล้วเอาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทำขนม หรือเอาไปใส่กาแฟสิกาแฟลาเต้ร้อนอย่างเงี้ยใส่นิดนึงน่าจะหอม รู้สึกเหมือนว่าแล้วแต่ว่าเป็นอาหารข้าวหรืออาหารหวาน แล้วต้องการรสไหนนำบางอันถ้าแบบเป็นของหวาน ก็เริ่มด้วยหวานแล้วก็ตามด้วยเค็มปลายอะไรเงี้ยแต่พอเป็นของคาว ก็แล้วแต่อีกบางอย่างที่เค็มก็มีหวานปลายๆอะไรเงี้ยจริงแล้วมันอยู่ที่คนเลือกไปใช้แล้วเนาะว่าชอบกลิ่นและรสแบบไหน